ต้องฟังพี่แถวขอโทษกวงผมชื่อจิตขอรับชีวิตของพัดลมเนี่ยคล้ายๆกับพ่อของสัญญาเลยจะได้ช่วยเล่าชีวิตพ่อของสัญญาให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่แถวแก้มทองกว่าอีกทีนะจ๊ะทำอะไรไอ้แถวหาคนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นลูกเขยของพ่อไปแล้วหล่อลื่นนะขอรับยิงเลยยิงเลยรักพี่แคล้วก็ตรงนี้แหละจ้ะเด็ดเสียงทองเสาร์นี้20:30